สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนายแพทย์มานิต วัชชัยนันท์วันนี้จะขอนำเสนอบทความเพื่อสุขภาพเรื่องอาการแสดงอันเป็นจุดเริ่มต้นของโรคพาร์กินสันท่านผู้ชมครับเมื่อใดก็ตามที่คนเราได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคพาร์กินสันขึ้นมามันมักจะทำให้คนผู้นั้นเกิดมีความตื่นตระหนกตกใจได้อย่างมากจนเป็นเหตุให้คุณภาพชีวิตของเขาผู้นั้นเสียไปได้จากมูลนิธิเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันในสหรัฐอเมริกาได้ชี้ให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นโรคพาร์กินสันในสหรัฐอเมริกานั้นมักจะปล่อยปละละเลยนะครับไม่ไปพบแพทย์จนเป็นเหตุให้ได้รับการวินิจฉัยโรคช้าไปมาทราบว่าตนเองเป็นโรคพาร์กินสันก็ต่อเมื่อเขามีอาการแสดงของโรคได้ชัดเจนเช่นมีอาการสั่นมีอาการแขนขาเกร็งมีอาการเคลื่อนไหวช้าลงมีอาการสูญเสียความสมดุลเป็นต้นมาถึงจุดดังกล่าวปรากฏว่าเซลล์ประสาทสมองเนี่ยซึ่งมีบทบาทต่อการสร้างสารสื่อประสาทที่มีชื่อว่าโดปามีนถูกทำลายไปมากแล้วนั่นเองจนเป็นเหตุให้เกิดมีอาการตามที่กล่าวมาท่านผู้ชมครับการที่คนเราเกิดเป็นโรคพาร์กินสันมักจะมีอาการอันเป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถบอกให้เราได้ทราบล่วงหน้าก่อนที่โรคจะเปลี่ยนแปลงเร็วลงหากเราทราบแล้วก็ได้รับการรักษาแต่เนิ่นๆก็จะทำให้เราสามารถชะลอการเปลี่ยนแปลงของโรคที่เกิดขึ้นกับเราได้นะครับอาการแสดงดังกล่าวก็ได้แก่ประการที่1มันจะทำให้เกิดการสูญเสียประสาทสัมผัสเกี่ยวกับกลิ่นไปประการที่2มันจะก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับประการที่3มันจะทำให้เกิดมีอาการท้องผูกมีอาการเกี่ยวกับลำไส้และกระเพาะปัสสาวะประการที่4มันจะทำให้สูญเสียการแสดงออกทางสีหน้าประการที่5มันจะก่อให้เกิดมีอาการปวดที่บริเวณต้นคออย่างต่อเนื่องประการที่6ในการเขียนหนังสือนี่นะครับมันจะเขียนได้ช้ามากเขียนได้ด้วยความยากลำบากตัวหนังสือจะแคบเล็กเป็นกระจุกประการที่7นะครับเวลาพูดได้โดยความยากลำบากพูดได้ช้าพูดไม่เป็นคำที่ชัดเจนประการที่8เวลาเดินนะครับจะปรากฏว่าแขนจะไม่แกว่งตามปกติประการที่9จะมีอาการเหงื่อออกได้อย่างมากประการที่10ปรากฏว่ามีอารมณ์และบุคลิกภาพเสียไปท่านผู้ชมครับเมื่อใดก็ตามที่ท่านหรือคนที่ท่านรักเนี่ยเกิดมีอาการดังกล่าวท่านก็อย่าได้ชะล่าใจจงไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรคพาร์กินสันโดยตรงนะครับเพราะท่านผู้นั้นสามารถช่วยเหลือท่านได้ท่านผู้ชมครับโอกาสหน้าผมจะนำเสนออาการแสดงอันเป็นจุดเริ่มต้นของโรคพาร์กินสันในแต่ละอาการให้ท่านได้พิจารณาสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ